เกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Home of No กันอีกครั้งวันนี้ Home of No จะมีอะไรมานำเสนอเชิญรับชมได้เลยค่ะน้ำพุกลางแจ้งตกแต่งความชุ่มชื่นให้สวนสวยในบรรยากาศที่ผ่อนคลายในการจัดและตกแต่งสวนการเลือกใช้ต้นไม้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญและจำเป็นแต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผู้คนไม่ค่อยให้ความสำคัญคือแหล่งน้ำหรือสิ่งที่จะให้ความชุ่มชื้นแก่สวนจึงทำให้สวนดูมีความน่าสนใจและมีชีวิตชีวาน้อยลงไปนั่นเองค่ะแล้ววันนี้ช่อง Home of No จึงได้รวบรวมไอเดียน้ำพุกลางแจ้งไอเดียการจัดสวนด้วยน้ำพุที่มีดีไซน์และการตกแต่งที่มีความโดดเด่นเหมาะกับองค์ประกอบที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและความชุ่มชื่นให้สวนของคุณจะมีไอเดียไหนที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างตามไปเก็บไอเดียกันเลยดีกว่าค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบไอเดียที่ Home of No มานำเสนอในวันนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Home of No ด้วยนะคะ